삼심제도에 대해 말해보세요. 한 사건에 대하여 3번의 심판을 받을 수 있는 3급 제도입니다. 우리나라 법원의 조직은 어떻게 됩니까? 대법원, 고등법원, 지방법원입니다. 법원에서 판결을 하는 사람은 누구입니까? 판사입니다. 3심 재판을 담당하는 곳이며 마지막으로 판결을 내리는 최고 법원입니다. 우리나라의 최고 법원은 무엇입니까? 대법원입니다. 이혼 상속 따위 가정에 관한 사건과 소년에 관한 사건을 처리할 목적으로 설치된 법원입니다. 현재는 전국 각지에 설치되어 있으며 지방법원과 동급인 하급법원은 무엇입니까? 가정법원입니다. 당신은 억울한 일을 당했을 때 어디 가서 해결합니까? 법원입니다. 서로의 의견이 맞지 않아 다툼이 있을 때 일을 해결해주고 법을 어긴 사람들에게 벌을 주는 국가기관은 어디입니까? 법원입니다. 216. 개인과 개인의 다툼은 해결하는 기관이 있는데 그 기관의 이름은 무엇입니까? 법원입니다. 법원에서 잘못된 판결을 줄이기 위하여 같은 사건에 대해 3번까지 재판을 받을 수 있도록 한 제도를 무엇이라고 합니까? 삼심제도입니다. 국가의 주권이 국민에 있고 국민을 위하여 정치를 행하는 제도 또는 그 정치를 지향하는 사상은 무엇입니까? 민주주의입니다. 국민이 주인이 되어 국민을 위해 정치가 이루어지는 제도는 무엇이라고 합니까? 민주주의입니다. 대한민국은 어떤 나라입니까? 민주주의 국가입니다. ใครไม่รู้จะเริ่มต้นจำข้อสอบยังไงนะคะแนะนำหนังสือนะคะเพื่อนบ้านนะคะเล่มสีฟ้านะคะไม่มีภาษาไทยให้นะคะแบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายมากเลยก็คือเขาจะไฮไลท์พอยต์ให้เราแล้วก็มี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฟังด้วยค่ะ 27,000 ส่งให้ฟรีนะคะวันที่หมิวไปสอบหมิวอยากจะบอกว่าอยู่ในนี้หมดเลยวันที่หมิวไปสอบอยู่ในนี้หมดเลยค่ะเนี่ยมันดีตรงที่เขาไฮไลท์พอยต์ให้เราแล้วก็มี MP3 ให้ฟังเสียงคนเกาหลีด้วยค่ะแต่ถ้าใครมันไม่มีแปลไทยเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากเสียเวลาอยากรู้ว่าข้อนี้มันถามอะไรไม่อยากแปลเองหมิวก็มีแปลไทยให้ค่ะอันนี้ก็คือแปลไทยให้นะคะคู่นี้65ส่งให้ฟรีค่ะอันนี้แปลไทยให้แล้วเรียบร้อยนะคะแปลพอให้เข้าใจนะคะว่าข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับอะไรหมิวก็ไฮไลท์สีให้ด้วยค่ะนี่เนาะใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะแนะนำคู่นี้65ส่งให้ฟรีแต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆไปเพิ่มก็เอาไปค่ะบวกอีก 10,000 นะคะเป็นเซตนี้75ส่งให้ฟรีหมิวทำสถิติให้ด้วยนะคะสถิติข้อสอบที่ออกบ่อยอันนี้เขตแทกูนะเขตแทกูนะคะหมิวอันนี้หามาได้1 2 3 4 5 6 7 7เดือนย้อนหลังเขตแทกูนะหมิวมีเสียงหมิวมีทำอัดเสียงคนเกาหลีพูดลงในช่องแดงนะคะเข้าไปดูที่เพลย์ลิสต์ได้เลยค่ะเพราะว่าในข้อสอบจริงเขตนั้นๆมันจะรวมทั้ง5หมวดเนี่ยมันจะรวมทั้ง5หมวดอย่างเช่นวันที่4 เดือน 2 2025ได้อ่านบทความชาวอดอีชิปอีอิลแล้วก็ตอบคำถามในบทความนั้น2ข้ออันเนี้ยข้อที่1อยู่หมวดกฎหมายข้อที่2อยู่หมวดที่5เดี๋ยวมันจะมี5หมวดเนาะเผื่อคนไม่รู้ในการสอบสัญชาติเกาหลีนะคะมันจะมีสัญชาติเกาหลีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกฎหมายแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะข้อที่1อยู่หมวดที่4ข้อที่2อยู่หมวดที่5ข้อที่3อยู่หมวดที่3อยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าค่ะ
อยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าหมดเลย คัดมาให้แล้วเรียบร้อย300ข้อที่ออกบ่อย แล้วก็ข้อที่4อยู่ที่หมวดที่4ข้อที่5อยู่ที่หมวดที่5ข้อที่6นะคะอยู่ที่หมวดที่1ทั้งกุนชินฮาอยู่ที่หมวดประวัติศาสตร์หมวดประวัติศาสตร์หมวดที่2มันจะค้ากันนะแล้วก็ข้อที่7อยู่ที่หมวดที่5ข้อที่8หมวดที่5ข้อที่9หมวดประวัติศาสตร์หมวดที่2ข้อที่10อยู่หมวดที่4ข้อที่11อยู่หมวดที่5ข้อที่12อยู่หมวดที่4แล้วก็ข้อที่13อยู่หมวดที่1เนี่ยมันจะค้ากันมีทั้ง5หมวดเลยค่ะมีทั้ง5หมวดแล้วแต่บุคคลจะได้หมวดไหนเยอะหมวดไหนน้อย